บแล้วนะครับกับการแข่งขัน MotoGP 2025 สนามแรกที่ประเทศไทยเปิดมาก็เดือดกันเลยตั้งแต่รอบฟรีแพ็กทิสคอลิฟายและรอบเรสครบทั้ง3วันทีม Aprilia Racing นำโดยมาโคเบสเซคีแม้จะเป็นสนามแรกที่เขาแข่งขันให้กับทีม Aprilia อย่างเป็นทางการก็ทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจเริ่มออกตัวในกริดสตาร์ทที่8เบนเซคีทำผลงานได้เป็นอย่างดีและชิงตำแหน่งขึ้นมาจนจบอันดับที่6ด้วยเวลา39นาที 52.211 วินาทีทำให้ทีมได้คะแนนเพิ่ม10คะแนนและเบสเซคีก็อยู่ในอันดับที่6ของตารางเปิดฤดูกาลมาดีขนาดนี้แฟนๆได้เชียร์สนุกกันทั้งปีแน่นอนขอบคุณแฟนๆ Aprilia ทุกท่านที่มาร่วมเชียร์กันติดขอบสนามมาร่วมส่งกำลังใจให้ Aprilia กันต่อที่สนามต่อไปประเทศอาร์เจนตินา